ครับสวัสดีครับกับช่อง Marvel Dancing FC นะครับโอ้นี่ทำไมปุ้งกีบุบเจ้าส้มดูซานนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับโอ้อันนี้ดำเสร็จไปแล้วครับเดกา320BBT ครับอ้าวพี่เป็นอะไรจอดตั้งนานนึกว่าจอดนวลโอ้มีปัญหานิดหน่อยครับโอเคหายไปไหนมาไม่เคยเจอเลยมาป่ะมาอยู่ก็ไปตรงนู้นมันใกล้ไงไทย2อ่ะมันลึกพี่เกียรติเดินตามอยู่แถวนี้ทุกวันแหละเห็นทุกวันไม่เห็นมาพร้อมกันเลยไม่เห็นมาพร้อมกันเลยกระจายต้องมาแล้วพร้อมกันถึงมัน วันนี้ผมเขาได้มาผมจะมาโอ้หนึ่งคันหนึ่งครับงานก่อสร้างถนนตัดใหม่นะครับ360ดำโคนนะครับโอ้โหน้ำบุบน้ำกระจายเลยครับไปครับเรียบร้อยแล้วทีมงานสายโหดนะครับทีมงานนี้ครับโอ้ยกิ่งไม้ไหมรถน้ำก็มานี่เป็นกำแพงครับกำลังจัดลมอีคอมเมนต์ไม่ต้องถ่ายผมเป็นคนคอมเมนต์เป็นวัยรุ่นคอมเขมนต์ป่ะไปคอมเมนต์กัมพูชาคนนี้เฮ้ยพวกคอมเมนต์กาฬสินธุ์
เจอวัยรุ่นกัมพูชา คอมเมนต์กาฬสินธุ์พวกนี้ คันนี้ไฟไหม้บ่นี่ลูกพี่ นะ ไฟมันไหม้บ่คันนี้ ไหนก่อน อันนี้เคยไฟไหม้บ่นี่ทำไมมันดำ โอ้ยพวกน้ำมันเครื่องพวกถ้อยเสียงนี่นะ ๆเหรอนึกว่าไฟไหม้มือเล็กจังเลยคันนี้ ฮะ กุ้งกี่เล็ก จบพวกเขาเต็ม นู่นอีกคันหนึ่งครับคลาส ต้นวางไว้เอาต้นอีกเอาต้นน่ะเอาชอกต้นพอแตกไปแล้ว อันนี้เสาเข็มทางด่วนบ่นี่ ฮะ เสาเข็มทางด่วนบ่ เออเราก็ได้เงินยังไงแล้ว มือยังเล็กเลยมาแล้วนี่วิ่งทอยดินทั้งวันนะครับคันนี้อยู่กับเจ้าแคท 320D นะครับ โครงการก่อสร้างสายพัฒนาริมถนนวิภาวดีรังสิตป้ายบอกเลยครับโอ้ดินโคลนครับวันนี้รถไม่เข้าครับรถซิ่งไม่เข้าเลยวันนี้กัดเต็มแล้วนี่รถปูนก็เข้าครับ
ได้ไปลูกพี่ปุ๊บมันก็จบต่อครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ